ตอนที่แต่งก็คิดว่าอยากจะแต่งแนว Japan ดิที่เป็น Japanese ผสมกับ Scandinavian แต่กิ๊บก็ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ออกมามันใช่หรือเปล่าก็ไม่เป็นไรลองดูห้องนี้กิ๊บออกแบบเองค่ะก็คือกิ๊บขึ้นโมเดลในโปรแกรมแล้วก็ส่งโมเดลให้ผู้รับเหมาไปทำต่อแล้วก็เลือกแมททีเรียลเองเลือกวัสดุต่างๆด้วยตัวเองผู้รับเหมาที่กิ๊บใช้ชื่อ Paper Dance Studio ค่ะเป็นพี่รหัสของกิ๊บเองส่วนหนึ่งที่มันใช้เวลานานขนาดนี้เนี่ยเพราะว่ากิ๊บก็ค่อยๆซื้อเฟอร์นิเจอร์ด้วยแบบค่อยๆไปสัมผัสไปเห็นของจริงก่อนแล้วค่อยเลือกเข้ามาในห้องของทุกชิ้นแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่กิ๊บใช้เนี่ยก็คือกิ๊บเลือกเองหมดเลยกับอีกส่วนหนึ่งก็คือกิ๊บอยากลองอยู่ในห้องนี้ก่อนแล้วก็สังเกตว่ากิ๊บใช้ห้องยังไงมีพฤติกรรมการใช้ห้องยังไงแล้วก็ค่อยซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อของแต่งห้องซื้อของใช้มาเพื่อมาเติมเต็มพฤติกรรมเหล่านั้นมันก็เลยใช้เวลาหน่อยแต่วันนี้พร้อมแล้วค่ะเพราะงั้นเดี๋ยวจะมาพาทัวร์ห้องไปพร้อมๆกันเดี๋ยวกิ๊บขออนุญาตรีแคปสั้นๆค่ะอันนี้คือภาพถ่ายห้องตอนก่อนรีโนเวทเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วอันนี้คือภาพแปลนเดิมของห้องส่วนอันนี้คือแปลนใหม่ของห้องค่ะหลักๆก็คือเปลี่ยนฟังก์ชันจากห้องนอนเป็นออฟฟิศแล้วก็ใช้ห้องนอนเล็กเป็นห้องนอนหลักแทนเข้าห้องมาวิวจะเป็นอย่างนี้ขวามือตรงนี้เป็นตู้เก็บรองเท้าส่วนตรงนี้เป็นมุมกินข้าวหันมาซ้ายมือก็จะเจอกระจกมุมนู้นก็จะเป็นมุมนั่งเล่นส่วนห้องทำงานที่ทุกคนเห็นกันบ่อยๆที่ถ่ายคลิปไปแล้วก็จะอยู่ด้านนี้หันไปขวามือตรงนู้นคือห้องนอนส่วนนี้ห้องน้ำเล็กวันนี้เราไม่ทัวร์ห้องน้ำนะเราเขินอันนี้เข้ามาก็จะมีตู้รองเท้าเนาะถัดมาก็จะเป็นครัวทางขวามือก็จะมีถาดวางไว้ที่เอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกพวกกุญแจเศษเหรียญอะไรต่างๆคือมาถึงก็โยนใส่ได้เลยคือหลังจากอยู่มาสักพักนึงเนี่ยกิ๊บก็สังเกตว่ากิ๊บมักจะเอากุญแจเอาของจุกจิกอะไรเนี่ยมาดรอปอยู่ตรงเหนือไมโครเวฟเนี่ยแล้วมันก็จะรกอยู่ตรงเนี้ยกิ๊บก็เลยเอาถาดมาวางใส่ส่วนตัวกิ๊บไม่ได้ทำอาหารครัวมันก็เลยไม่ได้ใหญ่มากมุมนี้ก็จะมีความเป็นสีขาวดำหน่อยแต่อย่างนึงที่กิ๊บได้เรียนรู้ก็คือสีดำเนี่ยเป็นคราบเราเห็นชัดมากกิ๊บไม่ได้ทำครัวแต่ว่ากิ๊บทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันคือเป็นคนชอบพวกจานชามเซรามิกอันนี้คืออันที่กิ๊บชอบมากคือเป็นเซรามิกที่กิ๊บซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นค่ะชื่อแบรนด์ฮาซามิแล้วก็มีบางส่วนที่มาจากอีเกียอันล่าสุดที่ได้มาแล้วรู้สึกว่าน่ารักมากคือชามสีสันลายๆพวกนี้อันนี้คือบังเอิญไปเจอที่เซ็นทรัลโฮมที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วพอเอามาใส่พวกโจ๊กพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยรู้สึกแบบการกินมันมีความสุขจังมุมนี้คือมุมโต๊ะกินข้าวที่กิ๊บก็ใช้นั่งกินข้าวอย่างแรกที่ทุกคนจะเห็นเพราะมันเด่นมากก็คือโคมไฟอันนี้ค่ะอันนี้กิ๊บได้มาจากร้านชื่อ Furnish คือมันเป็นโคมไฟกระดาษที่กิ๊บเห็นบ้านแนวสแกนดิเนเวียนเขาชอบใช้กันกิ๊บก็เลยอยากได้เห็นบ่อยๆก็เลยชอบตอนนี้กิ๊บลองในโมเดลเนี่ยกิ๊บรู้สึกว่าอันเล็กๆมันดูไม่ค่อยมี impact กิ๊บก็เลยเลือกอันใหญ่มาโคมไฟอันนี้ก็คือ focal point ของมุมนี้อันนี้เป็นโต๊ะไม้โอ๊กสั่งทำตามแบบจากร้านชื่อ Warmwood Craft ก็คือกิ๊บทำ dimension ทำขนาดทำอะไรส่งไปให้เขาผลิตให้โต๊ะแบบโต๊ะสวยมากเขาเลือกลายไม้มาให้แบบลายไม้มันสวยมากเลยคือน่าจะเป็นหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์ที่กิ๊บชอบที่สุดในห้องแล้วคือพอใช้งานสักพักมันก็เริ่มมีรอยมีอะไรช่วงแรกๆก็ทำใจไม่ค่อยได้นะแต่ว่าสักพักก็รู้สึกแบบมันของใช้งานอะเนาะอันนี้เป็นตอไม้สักที่กิ๊บได้มาจากบ้านถวายที่เชียงใหม่เขาขายอยู่แบบไม่กี่ร้อยก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ส่วนเก้าอี้ตัวนี้กิ๊บได้มาจากร้านชนินค่ะเป็นเก้าอี้ชื่อว่าโซโบกแชร์คือกิ๊บหาเก้าอี้กินข้าวที่ถูกใจแบบอยู่นานมากไอเดียตอนนั้นก็คืออยากได้เก้าอี้ที่ขาเป็นเหล็กสีดำเพราะห้องนี้มีฮาร์ดแวร์ที่เป็นเหล็กสีดำหลายจุดก็เลยรู้สึกว่าถ้าขาเก้าอี้มันเป็นฮาร์ดแวร์สีดำเนี่ยมันก็จะช่วยลิงก์ทำให้ห้องมันดูคุมโทนขึ้นแล้วก็เลยไปเจอตัวนี้ในเว็บชนินแล้วก็รู้สึกว่านี่แหละใช่เลยไม่รู้ว่ามีความสุขกับอะไรแบบเนี้ยมุมเนี้ยตอนแรกกิ๊บรู้สึกว่าผนังมันโล่งไปนิดนึงกิ๊บก็เลยสั่งชั้นวางของไม้มาหน้าบ้านพวกนี้เป็นไม้สักเก่าค่ะก็จะมี texture แบบหยาบๆหน่อยกิ๊บรู้สึกว่าห้องที่มันดูมี texture มีความหยาบมีวัสดุธรรมชาติมันน่าจะดูโคซี่กว่าตู้นี้กิ๊บก็จะใช้เก็บพวกของจิปาถะทั้งหลายอย่างในตู้นี้ก็จะมีพวกอะไรปืนนวด
แล้วก็ได้เป็นที่ที่กิฟเอาไว้โชว์พวกของสะสมบางส่วนหนังสือเซรามิกโฟโต้บุ๊กอะไรเงี้ยอย่างเล่มนี้เป็นหนังสือของอาจารย์องค์อาจสาตาพันธ์ที่เป็นสถาปนิกไทยที่กิฟชอบผลงานส่วนเล่มนี้กิฟใช้เป็นพร็อพบ่อยมากเพราะกิฟว่าหนังสือมันสวยมันคือโฟโต้บุ๊กของช่างภาพชื่อวิลเลียมเอเกอร์สตันค่ะเป็นช่างภาพเรียกว่าอะไรช่างภาพที่บุกเบิกภาพถ่ายสีมีน้ำหอมเล็กน้อยแล้วก็มีรถลอนดอนที่กิฟย้ายออกมาจากห้องข้างในมาไว้ข้างนอกมุมนี้จะรกๆหน่อยกิฟเอาไว้ใช้เก็บพวกแบบพัสดุที่ยังไม่ได้แกะพวกกระเป๋าพวกของรีวิวรอส่งคืนอะไรประมาณนั้นโปสการ์ด3อันนี้เป็นผลงานของเพื่อนกิฟชื่อปลาปณิสาพอดีกิฟได้ไปเที่ยวงานเอ็กซิบิชันของเขาเมื่อกี่เดือนนะประมาณเดือน2 เดือนที่แล้วก็เลยซื้อโปสการ์ดมาแล้วจากที่ใช้ชีวิตในห้องนี้มาสักพักนึงเนี่ยกิฟก็รู้สึกว่ามันยังขาดอะไรไปอยู่คือภาพที่เห็นสวยแล้วเข้าห้องมาห้องหอมแล้วมันยังขาดประสาทสัมผัสเรื่องเสียงอยู่กิฟก็เลยคิดมาสักพักนึงแล้วว่าอยากจะหาลำโพงสวยๆมาวางในห้องประจวบเหมาะกับที่ Harman Kardon เขาติดต่อมาว่าอยากส่งตัวซีรีส์ Home Speaker มาให้ลองซึ่งแน่นอนกิฟก็ต้องตอบตกลงอยู่แล้วกิฟใช้ลำโพงซีรีส์นี้มาประมาณเดือนกว่าๆแล้วค่ะเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบพอมีความรู้เรื่องเครื่องเสียงนะก็จะรู้กันว่า Harman Kardon เขาเป็นแบรนด์ที่เครื่องเสียงคุณภาพอยู่แล้วแต่ในแง่เรื่องดีไซน์เรื่องการที่มันสามารถวางเป็นของแต่งบ้านได้เนี่ยคือกิฟชอบมากๆอย่างมุมชั้นตรงเนี้ยสิ่งนี้คือเกิดมาเพื่ออยู่ตรงนี้อันนี้คือ Harman Kardon Aura Studio 4 ค่ะอย่างแรกคือลำโพงรุ่นนี้เล่นได้360องศาเพราะงั้นไม่ว่าจะวางตรงไหนเนี่ยเสียงมันก็ครอบคลุมหมดคือบางทีกิฟก็ชอบนั่งทำงานชิลๆตรงโต๊ะกินข้าวนี่แหละพอเปิดเพลงคลอๆแบ็คกราวด์แล้วรู้สึกสบายรู้สึกชิลรู้สึกอยากทำงานแล้วมันก็เป็นลำโพงที่หน้าตาหล่อมากก่อนที่เขาจะติดต่อมากิ๊บเพิ่งคุยกับน้องชายไม่นานเองคือน้องชายกิ๊บเขาก็เป็นคนสนใจเรื่องแกดเจ็ตอะเนาะก็คุยกันว่ารุ่นเนี้ยน่าโดนมากวัสดุใสๆที่ครอบอยู่เนี่ยคือมันไม่ได้ใส่ปิ๊งนะคะมันเป็นสีชานิดๆครอบทับไฟลูกเพชรอีกทีนึงคือดีไซน์มันยูนิคมากแต่ที่กิ๊บชอบมากเป็นการส่วนตัวก็คือการที่ไฟมันเต้นตามจังหวะเพลงไฟก็มีหลายโหมดแหละค่ะแต่ว่าส่วนตัวกิฟจะชอบโหมดสีส้มอุ่นๆแบบนี้ยิ่งตอนกลางคืนคือแบบสวยมากมันให้อารมณ์เหมือนผิงกองไฟท่ามกลางแอร์เย็นๆฉ่ำๆสวยไม่สวยก็ดูกันเอาเองส่วนมุมนี้น่าจะเป็นมุมที่กิฟใช้ชีวิตเยอะที่สุดแล้วกิฟตั้งใจเลือกโซฟาให้หน้าตาแบบว่าเบสิกหน้าตาเบสิกที่สุดเท่าที่ทำได้ด้วยความที่มันเป็นของชิ้นใหญ่กิฟคิดว่าถ้าเลือกอะไรที่มันแบบเทรนดี้มากเกินไปมันอาจจะดูเก่าเร็วอันนี้คือโซฟารุ่นเบียงก้าจาก Modern Form ค่ะเป็นโซฟาที่นั่งสบายมากคือกิฟนั่งนอนแล้วเผลอหลับอยู่ตรงนี้บ่อยมากตรงนี้เป็นที่ประจำของกิฟอาจจะเป็นมุมที่ทุกคนเห็นกันบ่อยแล้วตอนถ่ายคลิปแล้วพอรู้แล้วว่าตัวเองชอบนั่งตรงนี้ก็เลยเอาโคมไฟมาติดเพื่อที่ว่าจะได้นั่งอ่านหนังสือนั่งเล่นมือถือนั่งอะไรได้แบบไม่เสียสายตาข้างบนนี้ก็เป็นเหล่ากรอบรูปที่บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วคือกิฟชอบเวลาที่โซฟามันมีกรอบรูปใหญ่ๆไอ้รูปใหญ่สีเขียวเนี่ยคือกิฟเพ้นเองจริงๆอยากได้ใหญ่กว่านี้อีกอยากได้ใหญ่แบบใหญ่อย่างนี้เลยแบบสุดถึงเนี้ยแล้วก็เลยวางกรอบรูปสี่เหลี่ยมเติมตรงนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้กิฟน่าจะลองหาอะไรมาเติมมุมนี้ดูเพื่อที่จะให้มันดูเหมือนเป็นกรอบรูปกรอบใหญ่สัดส่วนกับโซฟามันก็จะดูสวยขึ้นพรมที่ใช้เนี่ยกิฟสั่งมาจากร้านชื่อว่า Custom Carpet คือกิฟก็นั่งรีเสิร์ชอยู่พักใหญ่เลยแหละว่าวัสดุพรมมันมีอะไรบ้างมันก็มีทั้งวิสโคสมีทั้งปอกระเจ้ามีทั้งอะไรโพลีเอสเตอร์ทั้งวูลคือกิฟชอบหน้าตาของพรมปอกระเจ้าแต่ว่าเวลาเหยียบแล้วมันสากมากแล้วก็เลยไปสนใจพรมวิสโคสเพราะว่าหน้าตามันดูวินเทจดีแต่พอไปอ่านมาอีกทีเขาบอกว่ามันเปื้อนและทำความสะอาดยากสุดท้ายก็เลยลงที่วัสดุที่เรียกว่าโพลีโพรพิลีนค่ะคือมันเป็นวัสดุสังเคราะห์แต่ว่ามันทนมากแล้วก็สัมผัสดีเหยียบเท้าเปล่าแล้วนิ่มจริงๆที่อีเกียมีรุ่นหนึ่งนะที่เป็นโพลีโพรพิลีนแล้วสวยด้วยเดี๋ยวกิฟขึ้นรูปให้อันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลยคือกิฟไปเหยียบพรมรุ่นนั้นของอีเกียแล้วก็แบบเฮ้ยสัมผัสมันดีมากเลยแล้วสวยด้วยก็เลยไปนั่งรีเสิร์ชแล้วถึงรู้ว่ามันทำมาจากโพลีโพรพิลีนส่วนโต๊ะตัวนี้คือเฟอร์นิเจอร์ชิ้นล่าสุดที่กิฟเพิ่งเติมมาค่ะคือกิฟใช้ชีวิตแบบไม่มีโต๊ะรับแขกมาเกือบปีอะเพราะว่าหาโต๊ะรับแขกที่ถูกใจไม่ได้มันมีช่วงนึงที่กิฟเห็นภาพโต๊ะหินอ่อนในเน็ตบ่อยมากแล้วรู้สึกว่าโหมันสวยอะแต่มันแพงมากเลยก็เลยแบบรอเก็บตังค์ก่อนละกันแต่พออยู่มาสักพักนึงเนี่ยกิฟกับชอบความที่พรมมันโล่งๆก็เลยได้โจทย์ใหม่ว่าถ้าจะมีโต๊ะรับแขกต้องเป็นโต๊ะรับแขกที่น้ำหนักเบาแล้วก็ย้ายไปย้ายมาได้ก็เลยมาลงที่โต๊ะ
แคมปิ้งตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำห้องธีมแคมปิ้งหรืออะไรหรอกนะแต่ว่าไปๆมาๆมันกลายเป็นอย่างนั้นเฉยเลยตู้ทีวีในกิฟก็สั่งทำมาร้านเดียวกับโต๊ะกินข้าวค่ะก็คือ Warmwood Craft อันนี้เป็นไม้โอ๊กแต่ว่าทำสีเป็นไม้วอลนัทโคมไฟนี้เป็นโคมไฟของอีเกียค่ะคือกิฟรู้สึกว่าผนังมันสูงมันโล่งๆไปหน่อยก็เลยมีโคมไฟตั้งพื้นสักอันน่าจะดีอันนี้ก็เหมือนกันคือกิฟก็เล็งมาสักพักนึงเห็นในเว็บไซต์แล้วว่ารุ่นนี้ดูดีน่าสนใจจนวันหนึ่งที่กิฟเดินเล่นห้างไหนไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วเดินผ่านร้านหลุยส์วิกตองแล้วเห็นในร้านหลุยส์วิกตองใช้โคมไฟรุ่นนี้ก็เลยแบบถ้ามันสวยพอสำหรับร้านหลุยส์วิกตองมันสวยพอสำหรับห้องเราแล้วเมื่อไหร่ที่ห้องมันดูโล่งเกินไปเนี่ยใส่ต้นไม้แล้วมันจะเวิร์กเสมอคือถ้าพูดถึงต้นไม้ number 1 ที่กิฟแนะนำสำหรับคนแต่งห้องเนี่ยน่าจะเป็นต้นยางอินเดียค่ะดูดิคือมันสวยอะยางอินเดียส่วนใหญ่ที่มีขายตามตลาดนัดมันมักจะเป็นแบบอย่างอินเดียแท่งเดียวเนาะกิฟก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่เหมือนกันกว่าจะหาทรงที่เป็นทรงพุ่มแบบนี้ได้เรามีสีเขียวทางซ้ายแล้วเราก็เลยต้องมีสีเขียวทางขวาเพื่อให้มันสมดุลสวยงามอีกอย่างที่กิฟภูมิใจนำเสนอมากก็คือผ้าม่านค่ะคือความคิดแรกของหลายๆคนก็น่าจะมองว่าเราต้องแบบหน้าต่างบานใหญ่ๆเพื่อให้ห้องมันดูสว่างดูโล่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือกิฟก็ชอบนะแต่ในขณะเดียวกันกิฟก็ชอบพวกห้องที่มันมูดแบบดูมูดดี้มืดหน้าต่างบานเล็กๆบานนึงหรือหน้าต่างเล็กๆ2 บานอะไรเงี้ยกิฟก็เลยแบ่งม่านเป็น2 ชั้นมีอันที่เป็นม่านโปร่งอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้แล้วก็มีม่านทึบข้างในที่เป็นม่านม้วนอีกชั้นหนึ่งแต่ความเก๋ของมุมนี้ที่กิฟภาคภูมิใจมากก็คือกิฟตัดสินใจแบ่งม่านม้วนก็คือกิฟตัดสินใจแบ่งม่านม้วนที่เป็น black out เนี่ยแหละแบ่งเป็น3 ช่วงค่ะเปิดหมดก็ได้ถ้าอยากให้ห้องดูโปร่งโล่งสบายหรือจะเลือกปิดเป็นบางท่อนมันก็จะให้ฟีลเหมือนห้องในหนังที่มีหน้าต่างเล็กๆ1 บานหรือ2 บานอะไรเงี้ยเหมือนพวกตึกในยุโรปอะไรประมาณนั้นอะคือคิดว่าจะคิดไปเองก็แหละเราจะปิดหมดก็ได้เพื่อให้ห้องมันมืดสมมติจะดูหนังตอนกลางวันก็เป็นความภาคภูมิใจที่อยากนำเสนอให้ฟังอันนี้คือห้องทำงานเวอร์ชันอัปเดตแบบที่มีกรอบรูปเรียบร้อยแล้วค่ะกรอบรูปพวกนี้เป็นกรอบรูปไม้สักจากร้านชื่อ Skill Frame เป็นกรอบรูปที่กิฟชอบมากคือเคยซื้อไปของขวัญให้คนอื่นก็หลายรอบฝั่งชั้นหนังสือก็มีเปลี่ยนไปนิดหน่อยค่ะด้วยความที่หนังสือมันเยอะแล้วชั้นมันยาวกิฟก็เลยกลัวว่าชั้นมันจะแอนก็เลยเอาไม้มาแบ่งขั้นรับน้ำหนักเพิ่มส่วนฝั่งนี้กิฟก็ได้จัดของบนชั้นเพิ่มเติมค่ะมีที่อุ่นเทียนมีโคมไฟมีหนังสือมีอะไรนิดๆหน่อยๆส่วนนี้คือ Harman Kardon Go Play 3 ค่ะเป็นลำโพงบลูทูธแบบมินิมอลที่เอามาวางในห้องแล้วดูดีมากมีวัสดุส่วนหนึ่งที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลแล้วก็งานเสียงรุ่นนี้จะจริงจังขึ้นมาหน่อยรุ่นนี้มีลำโพง3 ทิศทางแบบสเตอริโอถ้าใครงงศัพท์ลำโพงเนี่ยมันจะมีคำว่าโมโนกับสเตอริโอลำโพงโมโนก็คือเสียงมันจะ channel เดี่ยวเวลาฟังมันจะออกเท่ากันทั้งซ้ายขวาส่วนสเตอริโอก็คือเสียงมันจะแบ่งเป็น2 channel แยกซ้ายกับขวาบางทีนักดนตรีเขาก็ตั้งใจมิกซ์เสียงมาให้มันออกซ้ายขวาเสียงมันก็จะดูมีมิติกว่ามุมฝั่งตู้เนี่ยคิดว่าสีดำมันตัดกับผนังสีขาวดีส่วนอีกฝั่งที่เป็นผนังไม้สีเทาคือวางแล้วดูแพงมากคิดว่าถ้าใครที่ผนังห้องสีเข้มเนี่ยวางสีเทาคือมันแบบสวยมากเลยแบตรุ่นนี้อยู่ได้นาน8 ชั่วโมงค่ะเพราะงั้นจะถือไปวางตรงไหนของบ้านก็ได้แถมไว้รับสายคุยโทรศัพท์ได้ด้วยก็คือสามารถคุยใส่ลำโพงได้เลยหรือจะใช้ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ค่ะมันเป็น power bank ในตัวได้เลยยิ่งถ้าเรามี2 ตัวเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อฟังเพลงแบบสเตอริโอได้ด้วยมิติเสียงมันก็จะกว้างขึ้นไปอีกกิมนึกภาพว่าถ้าใครที่ชอบนัดเพื่อนๆมาแฮงเอาท์หรือว่าจัดปาร์ตี้ที่บ้านเนี่ยรุ่นนี้คือเหมาะมากมาต่อกันที่ห้องนอนค่ะห้องเนี้ยมินิมอลของแท้ห้องนี้คือไม่มีอะไรเลยนอกจากเตียงนอนกับตู้เสื้อผ้าเดิมทีห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กแต่ว่ากิฟเปลี่ยนมาเป็นห้องนอนหลักแทนต้องเอาแบบห้องนี้มีความท้าทายนิดนึงตรงเรื่องการวางผังว่าวางยังไงให้มันไม่ผิดหลักฮวงจุ้ยอย่างแรกคือประตูมันไม่ควรจะเปิดเข้ามาแล้วเจอหัวเตียงเลยถูกไหมคะอันนี้ก็คือเปิดมาแล้วเจอเลยแต่จะหันหัวเตียงไปทางอื่นก็ไม่ได้อีกเพราะว่าถ้าสูดหันไปด้านนู้นก็เป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นทิศตะวันตกด้วยหันมาด้านนี้ก็ไม่ได้เพราะหันมาด้านนี้ก็คือชนประตูยิ่งกว่าเดิมกิฟก็เลยแก้ด้วยการทำให้ประตูห้องกลืนไปกับตู้เสื้อผ้าเลยเพราะงั้นเวลานอนอยู่บนเตียงแล้วมองออกมาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเหมือนเป็นผนังผืนเดียวคือมันก็ดูออกแหละแต่ว่าก็เป็นความพยายามที่จะทำให้มันไม่เหมือนมีประตูอยู่อีกอย่างก็คือห้องนี้มันค่อนข้างเล็กสำหรับการเป็นห้องนอนหลักก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ายกเป็นเตียงแบบเตียงปกติเข้ามาวางเลยมันน่าจะดูอึดอัดไปหน่อยกิฟก็เลยตัดสินใจยกพื้นทำเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมา
แล้วก็วางฟูกเลยแบบญี่ปุ่นอันนี้คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะคุมธีมจะเป็นดิญี่ปุ่นอะไรหรืออะไรนะไม่ใช่เลยอันนี้คือฟังก์ชันล้วนๆมันจะมีคนที่ชอบเปิดไฟนอนใช่ไหมแล้วมันก็จะมีคนที่ชอบเปิดอะไรสักอย่างฟังตอนนอนเสียงฝนตกเสียง YouTube เสียงพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยกิฟคือคนนั้นก็เลยต้องมีลำโพงอยู่ที่หัวเตียงอันนี้ก็เป็นลำโพงของ Harman Kardon เหมือนกันอันนี้รุ่น Luna ค่ะอันนี้เป็นสีเทาแต่ว่าเขามีสีดำด้วยสำหรับหัวเตียงตรงนี้ของกิฟว่าสีเทาคือวัสดุที่มันหุ้มอยู่เนี่ยมันไม่ใช่สีเทาเรียบๆนะคะมันเป็นเทาที่มีลายนิดๆซึ่งกิฟว่าสวยมากเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยคือเสียงดีมากเลยนะกิฟชอบแบบพกเข้าไปในห้องน้ำด้วยเวลาอาบน้ำเปิดเพลงฟังอาบน้ำเพลินๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันกันน้ำกันฝุ่นด้วยเหมาะกับการพกไปเที่ยวเปิดฟังในห้องพักหรือว่าพกไปตอนทำงานเปิดฟังเพลงเพลินๆคือกิ๊บเป็นคนอะไรกับความรู้สึกตอนจับของมากนะแบบว่าจับแล้วมันต้องรู้สึกดีรุ่นนี้คือสัมผัสดีมากถ้าใครสนใจแล้วมีโอกาสก็อยากให้ลองไปจับของจริงเพราะว่ารุ่นนี้จับของจริงแล้วแบบฟีลมันดีมากกิ๊บอาจจะพูดถึงของได้ไม่ครบทุกชิ้นนะคะแต่ว่าถ้าใครสนใจชิ้นไหนเนี่ยเดี๋ยวกิ๊บจะพยายามแปะลิงก์ให้ได้มากที่สุดใน description นะคะแต่ถ้าใครอยากรู้ชิ้นไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้กิ๊บจะพยายามไล่มาตอบขอบคุณบริษัทมหาจักรที่สนับสนุนคลิปนี้แล้วก็ส่งลำโพงเท่ๆคูลๆแบรนด์ Harman Kardon มาป้ายยากันวันนี้ก็ไม่เรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าก็คือกิ๊บตัดสินใจแบ่งม่านม้วนที่เป็นบลักก็คือกิ๊บตัดสินใจแบ่งบ้านก็คือกิฟตัดสินใจแบ่งม่านม้วนก็คือกิฟตัดสินใจแบ่งม่านม้วนที่เป็น black out เนี่ยแหละแบ่งเป็น3ช่วงค่ะ